Et où est-ce que c'était le Passion cheveux. C'est possible. Ah oui, Regarde c'est son équipé. Non. Ah non, je sais pas qui c'est. Mais non, c'est pas un truc de Scooby. Sawadika. Ça va des gars. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนภาษาฝรั่งเศสกับการทำอาหารนะคะ วันนี้เราทำอะไรกันน่ะวันนี้ขอแนะนำก่อนนะคะนี่คุณสามีกฤษนะทุกคนรู้จักแล้ว อันนี้เป็นลูกชายนะคะ ชื่อปอนวันนี้Bonjour à tous. Alors aujourd'hui, on va faire une galette des rois. วันนี้เราจะทำขนมสามกษัตริย์ครับ Alors, on l'a fait traditionnellement à l'Épiphanie, qui est une fête que l'on fête en France. ตามประเพณีเราจะทำขนมแบบนี้วันเอพิฟานีเป็นวันฉลองวันที่ฝรั่งโดยเฉพาะที่ฝรั่งเศสเป็นวันฉลองวันที่กษัตริย์สามองค์เขามาเยี่ยมพระเยซูตอนพระเยซูเกิดมาที่เมืองเบธเลเฮม 2,000 ปีที่แล้วพระเยซูเกิดกี่วันคะเขาถึงมาเกิดพระเยซูประสูติแล้วกี่วัน Alors la tradition raconte qu'il y a 2000 ans, un petit garçon est né du nom de Jésus et qu'il a été visité par 3 rois mages, Balthazar, Melchior et Gaspard. ชื่อกษัตริย์สามองค์ก็เป็นเมลคิอร์กาสปาร์และบัลตาซาร์พระเยซูเขาเกิดมาตามประเพณีวันที่25 ธันวาคมแล้วกษัตริย์สามองค์ก็จะฉลองวันที่เขามาก็วันที่6 มกราแต่ความจริงนั้นก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้คือสมมุติเอาอะไรนะสมมุติเอากะประมาณนะได้ข่าวว่ากษัตริย์สามองค์มี3สีผิวด้วยดำขาวเหลือง Alors effectivement les 3 rois mages, alors on représente, ce qui n'est pas le cas, mais on représente traditionnellement à partir du 15e siècle en fait, on a commencé à représenter les 3 rois mages avec les 3 couleurs de peau traditionnelles, c'est-à-dire noir, jaune et blanc. พูดใหม่สิคะมี3กษัตริย์3องค์มีสีอะไรบ้างนะสีดำเขาเรียกอะไรเนี่ยนะคะ Aucune idée. ชื่อเขาเหรอไม่ผิวสีไม่ใช่เขาบอกว่าตั้งแต่ศตวรรษที่15เขาจะเขาคือประเพณีเหมือนกันจะคิดว่ากษัตริย์3 องค์มีเป็นคนละเชื้อชาติมีคนดำคนหนึ่งคนขาวกับคนเหลืองคนหนึ่งแต่ความจริงนั้นกษัตริย์สามองค์นะ 2,000 ปีที่แล้วตัวจริงคงไม่ได้เป็นกษัตริย์หรอกเป็นคนเป็นนักวิทยาศาสตร์คนดูดาวเป็นก็เรียกอะไรเป็นโหราศาสตร์ใช่ไหมก็คือเป็นกุศโลบายเพื่อให้เกิดความสนุกสนานและความเชื่อทางประเพณีเป็นความเชื่อมากกว่าตามศาสนา Il représentait l'humanité. On a voulu représenter toute l'humanité autour de Jésus. ก็คือว่าทุกคนที่เป็นอยู่รอบๆเยซูนั้นก็คือเป็นลูกของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นผิวสีใดก็ตาม Tout à fait, oui. ตูตาแฟแปลว่าถูกต้องแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะเรามาดูนิดหน่อยนะคะดูที่นี่ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ที่ตัววิ่งนะคะส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ Alors, pour la galette des rois, nous avons besoin de 2 pâtes feuilletées. เราจะไปเรื่อยๆก็เอาแป้ง2 ชิ้น On a besoin de 2 œufs. เดี๋ยวนะคะปอนโอดาเบซัวแปลว่าอะไรคะ Tonkan. องค์แปลว่าเราต้องการโอนาเบซัว 2 œufs ไข่2 ใบ Un ramequin de sucre en poudre. คือน้ำตาลทราย
ถ้วยหนึ่งถ้วยเล็กๆแบบนี้ ครับ 100 grammes de beurre, เนย100 กรัม อือฮึ de la poudre d'amande ผงอัลมอนด์ถ้วยหนึ่ง อือฮึ et une fève, une figurine comme ça en terre cuite pour désigner le roi. ลูกปั้นอันเล็กแบบนี้แล้วจะเอาเข้าไปขนม เข้าไปในขนมดูนิดหน่อยนะคะไอ้รูปปั้นแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ตามประเพณีเนี่ยเขาจะปั้นเป็นรูปที่อยู่ในกระท่อมเยซูนะคะมีม้ามีพระเยซู มีพระนางอานมีแม่เยซู มีพระแม่มารี แต่เมื่อเวลาสมัยเปลี่ยนไปก็บางคนเขาก็ไม่ค่อยนับถือแล้วเขาก็จะใช้อันอื่นไปค่ะเป็นตัวตุ๊กตานะคะแต่ว่าพวกนี้เขาเรียกว่าแฟบค่ะ เราไปทำกันเลยนะคะ Alors, on va commencer. Alors, on a préalablement chauffé le beurre pour le faire fondre. C'est toujours utile. แล้วเอาเนยไปไว้ในเตาอบก่อนเอาไปละลายแบบนี้ Donc, maintenant, je vais prendre la pâte feuilletée et je vais la poser ici. Et je vais faire des trous pour pouvoir, lors de la cuisson, faire respirer la pâte. ที่นี่ปอเขาจะเอาแป้งไปใส่จานแล้วก็เขาจะเจาะเพราะว่าแป้งต้องหายใจ ระบายอากาศ ระบายอากาศให้ได้เจาะนี้ Voilà, comme ça. Je pense que ça devrait Ouais, suffire. largement. Très bien. Bon. Bon, alors, maintenant, on va passer à la garniture à proprement parler. Garniture La garniture ก็เป็นก็มีอะไรนะส่วนผสม ส่วนผสมคือของที่คือของที่มันอยู่ข้างในเรียกว่า ไส้ ไส้ garniture แปลว่าไส้ อืม เอาเลยครับ Ok, donc, comme je vous l'ai dit, on a du beurre fondu. On rajoute délicatement du sucre, le sucre en poudre. Donc, on le เอา verse. น้ำตาลทรายมาผสมกับเนย T'as qu'à touiller, papa. ผมจะคน คนภาษาฝรั่งเศสเรียกอะไรครับ mélanger เมโรชิ mélanger นะ Je mets les œufs. ใส่ ใส่ ไข่ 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 Alors, je fais très mal. เออ Mais là, je suis pas très doué avec ça. Voilà, donc nous avons mélangé le beurre, les œufs, le sucre. Il ne nous reste plus qu'à mélanger la pâte d'amande. เราเอาเนยกับน้ำตาลกับไข่มาผสมกัน แล้วตอนนี้ต้องเอาผงอัลมอนด์มาใส่ Alors, on va le faire progressivement pour éviter les grumeaux. ค่อยๆทำไม่ให้เป็นก้อน ค่อยๆนี่เราเรียกว่าอะไรนะดูสมองใช่ปะ petit à petit ค่อยๆผสมกัน ค่อยๆผสมกัน Alors, la pâte que l'on obtient à la fin, on appelle cela de la frangipane. ไส้แบบนี้ก็เรียกว่าฟรองจิปันเป็นชื่อไส้แบบนี้คือไส้
ไส้ที่มีรสอัลมอนด์ Alors, toutes les galettes des rois n'ont pas de frangipane, mais traditionnellement, on fait la galette des rois avec de la frangipane. เป็นประเพณีแล้วก็จะต้องเอา Il faut qu'on trouve un moule. พอแล้ว Je suis mexicain, non? ถ้าทางเอาจริงเอาจังเด่นไม่ค่อยเก่ง ไม่เป็นไรขอให้อร่อยพอ มาแล้ว ทำไมคนฝรั่งเศสชอบพูดวันละวันละ โอเคแล้วก็ใส่แป้งอีกชิ้นหนึ่ง Et voilà. มา รู้สึกว่าจะลืมใส่แฟบ Ah oui, excellent. Ouais. เอาอีกแล้วเซ่ Alors, ที่สำคัญ parce qu'il faut bien désigner le roi, donc on va commencer à mettre la fève. Bon, เขานั่นรูปอะไรอ่ะ je sais pas. C'est un berger. Ça a l'air d'être un berger. อ่ะmoiคนเฝ้าเก็ด J'aime bien l'âne. L'âne, il est sympa. ลาดีกว่า เอาลานะฮะ ครับ ลาก็เป็นสัตว์หนึ่งในตำนานกระท่อมเยซู อาจารย์ก็มองเฟแบบนี้ ครับ ไม่ต้อง นั่นอ่ะแบบนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวก็แล้วก็ดึงค่อยๆดึงเอากระดาษออก Et là, après, fautต้องทำให้ติดกันก่อน Ouais, j'attends que t'aies fini. Alors, Voilà. alors on va, Ouais, on va c'est dire ça, c'est ça. souder en Ouais. gros. ต้องให้มันติดกันใช่ Ouais. Là, refermer la galette. Et voilà. Hop, voilà, donc on a une galette à peu près formée. Donc, comme précédemment, pour faire respirer la pâte, on va faire des จะเจาะ petites raies. จะเจาะจะให้ Alors, on va prendre un couteau. ระบายอากาศไม่ใช่ Et on va faireเสร็จแล้ว Et maintenant, il n'y a plus qu'à mettre au four. ตอนนี้เอาเข้าตู้อบ เอาเข้าเตาอบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวอีก 45 นาที เรามากินกระเด็ดของเรานะคะ รอสักครู่ค่ะสวยนะกระเด็ดนี้ว้าว มงกุฎเปิดหน่อยมงกุฎแบบนี้ชม Alors que moi, tu vois, quand je serai à Nice, je dirais pas je suis Robert le chat, non, je dirais je suis Paul le frère de Mathieu le chien. C'est dans le film Robert le chat. อ่ะใคร C'est
Mathieu le chien. ใครจะเป็นลูกวัวใครจะเป็นพระราชาเปิดเลยลูกไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะกระโต้ของฟอนกับป๊าป๊า Ouais, coupe. Non, non, chachou, grave. เป็น Non, mais faut couper, alors. En dessous de la table, c'est crade. องค์กุ๊บแปลว่าเราตัด Bon, allez, je vais quand même y aller. On respecte les tradis. Je suis un fralé. แต่อะไรนะเพลงลูกวัวพวกนี้เตอเตอเตอSoirée avec Paul, avant Côte, Non, non, pas du tout. Paulina. มามองเขายุ่งปะปาเฉยๆไม่กล้าอัดหรอก Ok. On est combien 5. โอเนสัก5 คน Bon, allez, je อร่อยไหมเม็กซิปอนเนี่ยปะปามีไหนละแฟบปึ๊บ Peut-être un peu plus d'équipe. Je la fais moi. Je la fais Paul. Je la fais. C'est moi qui est le roi. Alors, Paul. Paul. นี่นะคะ จบแล้วค่ะวันนี้นะคะ เป็นวันกินขนมการเล่นเนหัวการเล่นแต่ว่าขนมกลมๆนะคะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะทำการเล่นเนหัวรับประทานที่บ้านนะคะ นี่เป็นขนมนะคะ